กราบสวัสดีทุกท่านค่ะ Good afternoon ladies and gentlemen ให้พูดภาษาอะไรคะไทยนะคะเอ็นมานั่งฟังอยู่พักใหญ่จริงๆท็อปปิกวันนี้จะมาพูดเรื่องศิลปะการแสดงเนี่ยเป็นเบสของทุก profession นะคะเท่าที่มีชีวิตมา 77 ปีก็ได้เห็นและได้ experience จากตัวเองแล้วก็ได้เห็นว่ามันใช่แต่ก่อนจะถึงตรงนั้นเนี่ยเล่าประวัติศาสตร์อะไรให้ฟังนิดหนึ่งเพราะหลายๆท่านก็คงยังไม่เกิดในช่วงที่ประเทศอื่นๆสิงคโปร์ก็ดีเกาหลีก็ดีนะคะประเทศในเอเชียเขา realize ว่า soft power เนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่จูงเศรษฐกิจให้เจริญเติบโตแล้วเขาก็เริ่มทำกันตอนนั้นเนี่ยเรามีโรงละครนะคะซึ่งเป็นที่รู้จักกันไปทั่วโลกแล้วก็แต่ละประเทศเขาก็ส่งเด็กๆของเขาหนุ่มๆสาวๆของเขามาฝึกมาเรียนรู้มาทำงานกับเรานะคะแล้วเอ็นก็ได้ไปหลายประเทศที่ไปช่วยเขาพัฒนาให้เติบโตแล้วทุกคนนะคะเช่นเกาหลีมาเก๊าสิงคโปร์เพราะอย่างเงี้ยนะทุกคนก็เติบโตหมดแต่เราปิดโรงละครเราปิดเขาโตเราปิดมันก็เหมือนธรรมชาติเนาะเวลาต้นไม้เล็กๆมันโตต้นใหญ่มันก็จะต้องตายเราเป็นประเทศที่ให้ความเจริญกับเพื่อนบ้านเราดีมากนะคะเราลืมตัวเราเองว่าเราเองก็ควรจะต้องเติบโตเหมือนกันนะคะก็จะเห็นเอกชนหลายคนก็ต่อสู้ฝ่าฟันเติบโตกันไปในโลกกว้างเอียนเองก็ต้องบอกว่าเป็นพระคุณของประเทศต่างๆที่เลี้ยงดูให้เติบโตนะฮะทั้งฝรั่งเศสฮ่องกงเยอรมันที่มาสนับสนุนเอียนไม่เคยสมัครที่ไหนหรือไม่เคยขอทุนใครนะแต่อยากจะเล่าให้ฟังว่าประเทศเหล่านั้นเขาจะส่งคนมาแล้วเขามาดูแล้วเขาก็มาหยิบเอาไปพอเขาเห็นแล้วทำงานจริงจังหยิบเอาไปเพื่อที่จะไปแสดงไปเรียนรู้ไปทำงานกับศิลปินของเขาจึงเกิดสติปัญญาเกิดการเติบโตนะคะแล้วก็กับประเทศไทยอาจจะเป็นขอทุนไม่เป็นนะแต่ประเทศอื่นก็ไม่เคยขอแต่เขามาให้แล้วเหมือนอย่างที่เดนมาร์กนะเขาจัดเฟสติวัล Images of Asia ใหญ่โตเขาก็บินมาแล้วเขามาเลือกมาหยิบเอาไปคือเราเป็นศิลปินเนี่ยไม่ต้องขอนะไม่ต้องเบกกิ้งเขามาเลือกเขามาหยิบไปเคยเจอแต่อย่างนั้นเนาะก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้าเราจะทำอะไรจริงๆเนี่ยนะผู้มีอำนาจทั้งหลายเนี่ยท่านคงจะต้องใส่รองเท้าผ้าใบแล้วก็ลงไปเหยียบย่ำแล้วก็ไปตามที่ต่างๆแล้วไปดูเด็กแล้วไปหยิบเข้ามาแล้วมันเลี้ยงต่อให้เขาโตแล้วก็ให้เขาโต forever ต่อเนื่องไปเรื่อยๆไม่ใช่ว่าเลี้ยง3 วันให้สัมมนาหรือจัดงานขนาดนี้
จริงๆเอาสตังค์ไปสร้างเด็กได้อีกเยอะมากเลยนะแบบเพราะต้องขออภัยนะคะแล้วก็อยากจะให้กำลังใจท่านรัฐบาลนะแต่ว่าท่านไม่รู้จักศิลปะหรือเปล่าท่านไม่รู้จักศิลปินแล้วท่านจะสร้างซอฟต์พาวเวอร์ยังไงเห็นหลายครั้งมากที่ไปเล่นต่างประเทศนะคะหลังโรงเนี่ยจะเจอเจ้าหน้าที่ใหญ่ๆของกระทรวงวัฒนธรรมบางครั้งเจอท่านรัฐมนตรีใส่กางเกงยีนรองเท้าผ้าใบเสื้อยืดแล้วก็มาเฮลอยู่กับเราข้างหลังซื้อขนมมาให้เรากินท่านก็มาคุยแลกเปลี่ยนความรู้รู้จักกันพอเวลามีอะไรท่านก็ฮัลโหลเล็กอยู่ทำนี่ทำนั่นให้หน่อยไม่ต้องมาพิมพ์มีจดหมายตราครุฑไม่ต้องมันเป็น personal ที่มันได้ใจกันอะมันรู้จักกันมันกินข้าวกันมันรู้จักกันเป็นเพื่อนกันมันถึงจะได้ใจกันแล้วมันก็ได้ทำอะไรก็ได้ให้เพราะพวกศิลปินเนี่ยถ้าให้ใจกับใครแล้วนะถวายหัวถวายตัวจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงได้บอกว่าต่างประเทศเนี่ยเขาเอาเราไปใช้เยอะมากนะคะเขาเลี้ยงดูด้วยแล้วเขาก็ให้สติปัญญาด้วยเอาไปใช้เยอะมากแต่บ้านเรายังไม่ค่อยได้เอาคนที่ถวายเนื้อถวายตัวให้กับศิลปะไปใช้ซะเท่าไหร่ก็ฝากไว้ด้วยนะคะแต่ว่าอันนี้พูดให้เด็กๆนะสำหรับอีฮันน่ะใกล้ตายแล้วไม่ต้องมายุ่งกับฉันหรอกอีฮันก็จะสอนหนังสือเด็กๆไปตามเรื่องตามราวนะแต่ว่าเป็นห่วงน้องๆรุ่นใหม่ๆนะคะว่าถ้าท่านจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์จริงๆเนี่ยท่านต้องสร้างของดีสร้างเด็กศิลปินเก่งๆของประเทศไม่ใช่สร้างอะไรก็ได้นะเพราะว่าท่านอาจารย์ศิลป์ พิรศรีท่านสอนว่าศิลปะคือความดีความงามถ้าคุณจะทำอะไรงามๆคุณต้องเป็นคนดีและถ้าคุณเป็นคนดีคุณต้องทำอะไรงามๆมันถึงจะได้ความเป็นศิลปะที่มันมีประโยชน์กับคนอื่นมันสร้างอินสปิเรชันมันสร้างงานมันสร้างความยิ่งใหญ่มันไม่ใช่อะไรก็ได้เนาะตอนนี้มันเริ่มยังไงเอ็นเคยถามปัญหานี้เนาะกับตัวเองแล้วก็ได้ค้นพบว่าอ๋ออยู่จะทำงานที่ดีและงามคุณต้องเป็นคนที่ดีและงามคุณต้องเป็นซอฟต์พาวเวอร์ก่อนคุณจะทำซอฟต์พาวเวอร์แล้วคุณเป็นฮาร์ดพาวเวอร์หรือเป็นพาวเวอร์บ้าๆบอๆอะไรคุณจะทำซอฟต์พาวเวอร์ได้ยังไงเพราะฉะนั้นตัวคุณน่ะจะต้องเป็นซอฟต์พาวเวอร์แปลว่าคุณจะต้องดีมีความคิดที่ดีนะฮะแล้วคุณก็ต้องงามไม่ใช่ต้องไปโบท็อกซ์หรือไปศัลยกรรมนะฮะงามในจิตใจนะฮะงามในฝีมือนะไม่ว่าจะเป็นวิชาอะไรก็ตามนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อเราได้ตรงนั้นแล้วคุณจะได้ยังไงคุณต้องสร้างคนเนี่ยเกิดมาดีงามหมดแต่ว่าเสร็จแล้วก็เลอะเทอะอะไรกันไปคุณต้องการคนที่ดีและงามสกิลเยี่ยมยอดคุณต้องสร้างแล้วมันไม่ได้สร้างภายใน 2-3 ปีหรือ3 วันนะคุณต้องสร้างต่อเนื่องตั้งแต่เขาเป็นเยาวชนอะไล่ขึ้นไปเรื่อยนะคะคนไหนมี passion คุณสร้างเลยแล้วถ้าไม่ใช่สร้างปีเดียวคุณต้องสร้างทุกปีให้มันทำนู่นทำนี่ทำนั่นเนี่ยได้กับตัวนะจริงๆก็ศิลปินเนี่ยขี้เกียจทุกคนอ่ะไม่ค่อยขยันแต่ว่าบางทีคำพูดประโยคเดียวหรือกำลังใจหรืออะไรสักนิดเดียวเนี่ยมัน drive เรานะให้สู้ตายแล้วเอ็นก็มีคน
สนับสนุนให้พูดอะไรให้สู้ตายมาหลายปีนะจน60อีก60ยังก็คิดว่าน่าจะรีไทร์ได้แล้วแล้วมีประโยคหนึ่งจากผู้มีพระคุณท่านถามว่าหนูเล็กปีนี้ไม่ทำอะไรเหรอแค่นี้เองประโยคเดียวเอียนก็เลยบอกว่าเอียนจะทำไปเรื่อยจนตายเพราะว่าคนตัวเล็กๆอย่างนี้เนี่ยมีผู้ใหญ่ยังเห็นค่ายังถามว่าไม่ทำอะไรเหรอโอ้โหแค่นี้นะเห็นไหมมันได้ใจไปเลยทั้งชีวิตเลยถึงได้บอกว่าคุณเป็นผู้ใหญ่ในรัฐบาลวาทศิลป์หรือความเป็นห่วงเป็นใยต้องจริงใจและต้องทำต่อเนื่องไม่ใช่มาทีหนึ่งตำน้ำพริกละลายแม่น้ำแล้วก็หายไปนะมันก็ไม่จบงานอย่างเงี้ยหรือประชุมอย่างเงี้ยสัมมนาอย่างเงี้ยเอ็นนั่งฟังแล้วก็ดูแล้วก็ร่วมงานมา50 ปีแล้วนะ50 ปีแล้วมันอยู่ที่เดิมคนที่เจริญเติบโตคือพวกที่สู้ตายไปกันเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อไหร่มันจะได้ทำงานกันเป็นทีมเมื่อไหร่เราจะนั่งโต๊ะกลมๆแล้วก็แต่ละคนมาแล้วรู้จักกันแล้วทำอะไรร่วมกันแชร์ริ่งความสามารถกันแทนที่จะตัวใครตัวมันมึงเก่งกูเก่งทางคนต่างทำนะแล้วรัฐบาลก็จัดงานใหญ่ๆอย่างเงี้ยซึ่งฉันก็มาแล้วก็สนุกมากกับการช้อปปิ้งแต่ถามว่าฉันอยากจะกับศิลปินดีๆฉันอยากจะทำงานด้วยแล้วไงแล้วมันยังไงแล้วมันจะไปได้ไงมันไม่มีใครมานั่งโต๊ะกลมแล้วก็แบบเฮ้ยมาทำอะไรกันคนนี้คนนั้นเอาใครอยากจับมือกับใครมันไม่มีมันมีต่างคนต่างก็ฮัลโหลบายบายแล้วมันจะเจริญได้ยังไงเพราะว่างานอะไรก็ตามนะคนเดียวทำไม่ได้มันต้องใช้สมองหลายๆอันนะคะเงินเนี่ยมันก็บางคนก็บอกเป็นเรื่องใหญ่แต่จริงๆมันไม่ใหญ่เท่ากับใจมันไม่มีใจจากไหนๆเลยนอกจากเพื่อนๆยากจนด้วยกันก็กอดคอกันไปอีลุบตุบตับมันก็เจริญได้เท่านี้แหละนะคะนี่เองก็นั่งฟังอย่างในโรงการภาพยนตร์เนี่ยก็จะพูดถึงท่านก็จะบ่นนะว่าทำไมดาราเราไปต่างประเทศไม่ได้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคือเราจะสร้างอะไรก็ตามเราต้องสร้างแต่กับตัวเล็กๆเนาะฉันเนี่ยเป็นภรรยาทูตอยู่ที่สิงคโปร์ตอนที่คุณตะกี้เนี่ยก็ยังไม่ได้เกิดเลยแหละประมาณ40 ปีแล้วนะตอนนั้นสิงคโปร์เริ่มคิดจะเอาซอฟต์พาวเวอร์เข้ามาสร้างสิงคโปร์ฉันอยู่ที่นั่นพอดีเลยแล้วเป็นภรรยาทูตเนี่ยได้ไปดูโอเปร่าได้ไปดูละครดีๆทุกอาทิตย์รัฐบาลเขาจะซื้องานใหญ่ๆงานดีๆของแคนาดาของอะไรต่ออะไรนะมาให้ประชาชนเขาดูฟรีๆหรือบางทีค่าตั๋ว100-200อะไรเงี้ยแล้วเองก็ได้กับสามีก็ได้รับเชิญเนี่ยก็ติดตามไปได้ดู3 ปีติดกันเลยตอนนั้นน่ะประชาชนคือสิงคโปร์ไม่มีอะไรเลยอาร์ติสอะไรก็ไม่มีเลยประชาชนก็เป็นอาม่าใส่ชุดนอนลากเกียร์นะจะวงไอ้หลานตัวเล็กๆเนี่ยมาดูงานบัลเล่กรองบัลเล่แคนาเดียนมาดูงานใหญ่ๆของฝรั่งเศสมาดูโอเปร่าอาม่าก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรล่ะก็พาหลานๆมาไอ้ตัวเล็กๆแล้วตอนนี้เองก็เจอไอ้ตัวเล็กๆนั่นน่ะเติบโตเดี๋ยวนี้เป็นดรามาเตอร์เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่ของสิงคโปร์หลายคนเลยมันต้องสร้างอินสปิเรชันกับไอ้เด็กๆแล้วเอาของดีที่สุดมาให้เขาดูนะครูเอ็นจะสอนว่า love at first sight
คือเด็กเนี่ยถ้าได้ดูของที่ดีที่สุดเนี่ยสแตนดาร์ดเขาจะต่ำกว่านั้นไม่ได้เขาจะมีแต่สูงกว่านั้นและเอ็นก็เห็นด้วยเพราะว่าโชว์อันแรกที่เอ็นได้ดูเนี่ยนะคะคือบัลเล่ต์มโนราของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ซึ่งมันแฟสซิเนตเปิดหูเปิดตามากแล้วมันก็ประทับใจแล้วเอ็นบอกเอ็นจะทำอย่างนั้นน่ะตอนนั้นก็อายุ12แล้วก็ทำอย่างนั้นมาจนบัดนี้แล้วก็ทำเลวกว่านั้นไม่ได้เพราะว่ามันเป็นสแตนดาร์ดที่มันเซตอยู่ในหัวใจเราเพราะฉะนั้นเขาจะเอาสิ่งที่ดีที่สุดมาให้เด็กๆดูนะคะที่สิงคโปร์น่ะเดี๋ยวนี้แต่เขาก็จะไม่ค่อยสร้างศิลปินเพราะว่าคนเขาน้อยแต่เขาสร้างคนที่คุมโปรดักชันดีเรคเตอร์หรือที่เขาเรียกดรามาเตอร์นะเขาก็จะคุมโปรดักชันแล้วเขาก็เอาศิลปินจากประเทศไทยมาเลพวกเรามีศิลปินพวกนี้เยอะอย่างคุณพิเชษเนี่ยตอนนั้นก็ทำงานกับฟูเควนที่สิงคโปร์แล้วก็โปรดักชันแรกเลยของพิเชษก็ทำที่โรงละครพัชรดีแล้วก็ไปทั่วโลกไปเติบโตกันต่างๆนานาเห็นไหมคนเขาน้อยอ่ะเขาก็สร้างคนเขาให้เป็นผู้คุมนะแต่ประเทศไทยมีศิลปินเยอะมาเลมีเยอะอินโดนีเซียเขาก็ใช้ศิลปินเหล่านี้จริงๆเขาก็เหมือนเอเจนซี่นั่นแหละอย่างในประเทศอื่นๆนะรัฐบาลเขาก็จะเป็นเหมือนเอเจนซี่เขาจะดึงเก็บศิลปินมาแล้วเขาก็จะมาสร้างแล้วก็ส่งออกทำงานนะแล้วเด็กก็จะเติบโตอย่างเกาหลีนะฮะแต่ก่อนเนี้ยทุกชุมชนเลยเขาจะมีโรงละครเล็กๆแล้วเขาก็จะให้แบบตึกเก่าๆอะไรโสมๆอ่ะเพราะศิลปินเนี่ยมันอยู่ที่ไหนมันก็จะไปวาดไปทำอะไรสวยงามก็จะมีชุมชนศิลปินแล้วเขาก็จะเอาเด็กเอาคนแก่อะไรเงี้ยมาเล่นละครมาคุยกันมาเรียนรู้นู่นนี่ฟังสัมมนานู่นนี่นั่นเชิญคนนู้นมาเล่นคนนี้มาเล่นในทุกชุมชนเลยเขาจะมีโรงละครเล็กๆในกรุงโซลเนี่ยตอนนี้ฉันอยู่ตอนนั้นน่ะตอนนี้ไปช่วยเขาตอนนั้นน่ะเขามีถึง96โรงละครเล็กๆในกรุงโซลนะคะแล้วเขาก็จะเลือกศิลปินที่มันเก่งจากชุมชนนี้นั่นน่ะให้ทุนเพื่อจะเดินทางไปที่นั่นที่นี่เพื่อที่จะเรียนรู้มาทำงานกับมาสเตอร์ประเทศนั้นประเทศนี้เขาจะสร้างเด็กเขานะคะส่งให้ไปเรียนรู้กับเพื่อนๆศิลปินในประเทศต่างๆโรงละครนี้เนี่ยมีทั้งเด็กญี่ปุ่นเด็กเกาหลีจากฝรั่งเศสก็เยอะเขาจะส่งมาทำงานกับเราแลกเปลี่ยนความรู้ให้เติบโตนะคะเพราะเด็กๆเหล่านี้ก็มีประสบการณ์มีอะไรต่ออะไรแล้วก็ไปประเทศนั้นประเทศนี้เขากลับประเทศเขาก็ฉลาดนะฉลาดรอบรู้แล้วเขาก็ไปสร้างอะไรต่ออะไรจนมันเป็นอุตสาหกรรมที่เขามีอยู่ในปัจจุบันเดี๋ยวนะคะอันนี้คือวิธีเขาสร้างคนมันต้องสร้างจากรากหญ้านะคะมันไม่ใช่ว่ามันไม่ใช่กางเกงช้างหรือมันคือคนค่ะซอฟต์พาวเวอร์นี่คือคนที่มันจะสร้างนะคะความดีความงามให้ประทับใจคนทั่วโลกนะถ้าสร้างโตแล้วก็ยังพอไหวนะแต่ถ้าคุณมีเวลานะพอดูซิเกาหลีมันสร้างนะหรือสิงคโปร์สร้างตอนนั้นนะเอ็นอายุ30เดี๋ยวนี้เขายิ่งใหญ่กันไปหมดละนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราสร้างตั้งแต่ตอนนั้นนะเราก็คงจะยิ่งใหญ่กว่านี้เพราะเราตอนนั้นเราแอดวานซ์กว่าเขาเยอะเลยก็เป็นอะไรที่เล่าประวัติศาสตร์ให้ฟังนะคะนี่ก็เอาเข้าเรื่องที่คุณพิเชษฐ์บอกว่าให้มาคุยในวันนี้ก็คือศิลปศาสตร์เนี่ยมันอยู่ในพื้นฐานของทุกวิชาชีพจริงๆเลยนะเพราะว่าศิลปศาสตร์เนี่ยศิลปะการละครเนี่ยเขาจะสอนให้พัฒนากายและใจนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยกายวาจาใจวาจาเนี่ยคือวาทศิลป์คุณจะไปขายของคุณจะสอนหนังสือคุณจะอะไรเนี่ยถ้าคุณไม่มีวาทศิลป์
มันก็ขายลำบากพูดใครก็ลำบากคนก็รังเกียจนะคะหรือฟังไม่รู้เรื่องพูดจาไม่ชัดเจนคนฟังไม่รู้เรื่องฟังแล้วตีความผิดทำให้เกิดความสงสัยระแวงกันเพราะฉะนั้นศิลปศาสตร์ก็จะสอนทุกคนให้สื่อสารทางภาษาให้ชัดเจนนะคะเพราะฉะนั้นมันเรียนได้แล้วมันไม่ได้ใช่ไปเป็นนักแสดงที่นี่พอพูดถึงว่าเรียนศิลปะต้องเป็นนักแสดงนักเต้นทุกคนเลยค่ะยิ่งพวกครูเนี่ยต้องเป็นเลยเพราะคุณต้องอยู่หน้าชั้นคุณต้องเอนเตอร์เทนเด็กไม่งั้นมันเบื่อคุณจะแย่แล้วนะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องทำยังไงให้เด็กเขามีความสุขที่เขาจะเรียนเลขาคณิตเงี้ยคุณจะต้องมีมุกยังไงที่คุณจะสร้างสรรค์เลขาคณิตให้มันสนุกนะคะหรือทุกอย่างวรรณคดีไทยทำยังไงให้มันสนุกนี่คือหน้าที่ของครูเพราะฉะนั้นคุณจะต้องมีการสร้างสรรค์คุณต้องมีการวาทศิลป์คุณต้องมีการสื่อสารที่ชัดเจนคุณต้องมีใจที่เต็มไปด้วย passion นะฮะคุณต้องมีกายที่แข็งแรงเพราะคุณจะต้องสู้กับเด็กยิ่งบางโรงเรียนเนี่ยเด็กตั้ง50 คนในคลาสไม่รู้สอนกันไปได้ยังไงคุณต้องมีพลังเหมือนอย่างพวกเราเนี่ยถ้ายังไม่ค่อยเก่งเขาจะให้เล่นโรงละครเล็กๆ50 คน100 คนเพราะเก่งแล้วโรงจะใหญ่ขึ้นแต่ถ้าเราจะได้เล่นคาร์เนกี้ฮอลล์มี 3,000 คนเนี่ยคุณต้องมี power คุณต้องมีพลังที่จะ cover คนดูได้ทั้งหมดอันนี้มันเป็นกล้ามเนื้อนะเพราะนั้นเนี่ยศิลปะการละครเนี่ยเขาจะพัฒนาวาจากายคือกล้ามเนื้อกายให้แข็งแรงใจที่มี passion ใจที่เข้มแข็งและใจที่สู้ไม่ถอยเนี่ยนะคะมันจะต้องอยู่ในมนุษย์ทุกคนแหละบ้านเมืองมันถึงจะเจริญนะคะก็เอ็นไม่ทราบหมดเวลาแล้วยังนะคะช่วยยกมือแล้วเตือนด้วยนะเพราะไม่งั้นจะอยู่ถึงตี 2อ่ะเข้าเรื่องอีกเดี๋ยวขอโทษขอเปิดโพยนิดนึงเพราะว่าไปนอกเรื่องซะยาวกลับเข้ามาในเรื่องก่อนครับอ่ะตอนนี้เราจะ create นะคะเราเป็นคนใครก็ได้เนี่ยเราจะเป็นคนสร้างสรรค์เขาสอนให้วาดรูปเขาสอนอะไรในโรงเรียนดนตรีไทยรำไทยพวกนี้คือเบสนะฮะเราต้องเรียนเบสก่อนเราต้องเรียนกอไก่ก่อนก๊อปปี้เขียนกอไก่ก่อนผสมคำจนเราชำนาญแล้วตอนนี้เราเริ่มจะเขียนเองมันก็เหมือนศิลปะค่ะเราเล่นดนตรีไทยจนเราชำนาญตอนนี้เราก็จะตีแบบที่เราอยากตีตอนนี้วิธีที่จะให้คนชำนาญเนี่ยมันต้องให้เขาทำจนเบื่อแล้วมันก็บอกเฮ้ยแต่นี่มันจะออกนอกกรอบแต่ถ้าเขายังไม่ได้ทำจนเบื่อเนี่ยเขาจะออกนอกกรอบไม่ได้เพราะว่าพื้นฐานเขายังไม่แม่นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณเห็นเด็กเก่งไปทางไหนนะโรงเรียนเดี๋ยวนี้เนี่ยคุณจะสอนอย่างนั้นไม่ใช่สอบแล้วก็เอาเกรดมาติดฝาผนังนะเด็กๆคุณน่าจะดูลูกคุณอะหรือคนที่อยู่ใกล้ๆคุณเนี่ยเขาเก่งทางไหนเขาไม่ชอบเรียนหนังสือเลยแต่เขาชอบปากเก็บอะไรจุบจิบให้เขาเรียนเลยอะไรที่เขาชอบอะหรือปั้นหรือไม่รู้เขาชอบอะไรทำกับข้าวชอบกวาดบ้านนะครับชอบเตะฟุตบอลชอบอะไรก็ให้ไปให้สุดเลยให้เกิดความชำนาญพอเกิดความชำนาญจนเขาทำจนเบื่อแล้วเนี่ยเขาจะเริ่มสร้างสรรค์ออกนอกกรอบแล้วเป็นธรรมดาเพราะฉะนั้นลูกๆคุณนะพอ15-16เขาเริ่มโตเขาเริ่มชำนาญในการเป็นมนุษย์แล้วมันก็จะเริ่มเถียงเริ่มหนีออกจากบ้านเริ่มไปเที่ยวเริ่มงอแงเป็นธรรมดาเขาเรียกออกนอกกรอบหรือปีนรั้วหนีออกจากบ้านเป็นธรรมดาเพราะฉะนั้นคุณจะดีลตรงนี้ได้ยังไงถ้าเป็นคุณพ่อคุณแม่แล้วคุณไม่รู้จะดีลขอโทษนะด่าอย่างเดียวเหมือนครูก็ตีหรือว่าหาว่าเด็กคนนี้มันไม่เก่งเลยไม่เอาไหนเลยอย่างเดียวคุณจะทำลายสติปัญญาของทรัพยากรของประเทศนะฮะ
เพราะว่าเด็กที่มันเฮลแล้วมันดื้อแล้วมันหาวิธีหนีออกไปจากบ้านนู่นนี่ด้วยวิธีแยบยลทั้งหลายเนี่ยจริงๆแล้วไอ้พวกนี้คืออัจฉริยะแต่ว่าเขาไม่มีกิจกรรมที่มันที่เขาเหมาะไงเขาก็เลยต้องทำอะไรอย่างเช่นไปตีกันยาเสพติดหรือหนีตีไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเขามีกิจกรรมที่เขาชอบแล้วคุณส่งเสริมเขาอันเนี้ยถ้าโรงเรียนหมู่บ้านจังหวัดหรือประเทศส่งเสริมเด็กพวกเนี้ยคือไม่ต้องจัดงานใหญ่ๆอย่างเงี้ยเอาตังค์เนี่ยไปส่งเสริมเด็กๆพวกเนี้ยโหคุณจะได้เป็นกุลุตเลยนะแต่ว่าคุณส่งเสริมแล้วคุณจะต้องตามดูด้วยนะเจ้าหน้าที่คุณต้องตามดูแล้วมันโตยังไงบ้างเอาเราคนนี้ให้ไปเรียนโน่นนี่นะมันต้องมีคนที่เป็นอย่างเนี้ยนะคะที่จะลงไปดูเด็กๆไม่ใช่ว่าให้เงินอย่างเดียวเหมือนพ่อแม่ให้เงินอย่างเดียวแล้วไม่เคยดูแลลูกมันจะดีได้ไงเพราะฉะนั้นในแต่ละรัฐบาลเนี่ยเขาจะมีคนศิลปินหรืออะไรที่เขาจ้างมาตามดูไอ้เด็กๆพวกเนี้ยแล้วให้ทุนให้รอให้เขาเติบโตให้เขาสร้างงานให้เขาใหญ่ขึ้นให้เขาใหญ่ขึ้นให้เขาใหญ่ขึ้นจนเขาดูแลตัวเขาเองได้แล้วเขายิ่งใหญ่เขาก็จะมาสร้างเด็กๆให้คุณตอนนี้คุณก็สบายแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็เอ็นก็อยากจะฝากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเรื่องการสร้างคนเนี่ยนี่ก็อยากจะให้ดูไว้มันขึ้นมา อันนี้เป็นตำราเองนะมนุษย์ทุกคนไม่ต้องศิลปินหรอกคุณจะต้องมีในการทำงานทุกอย่างมันก็ทั้งขายก๋วยเตี๋ยว คุณก็ต้องมีหลักการซิสเต็มนะองค์ประกอบศิลป์เนี่ยเป็นอะไรที่เอ็นก็จะยึดมั่นแค่นี้แหละในการทำงานทุกอย่างนะคะก่อนอื่นคุณต้องมีลมหายใจถ้าไม่มีลมหายใจคุณก็ตายไปแล้วใช่ไหมคุณจะมาทำงานได้ไงคุณต้องหายใจคุณต้องหายใจให้เป็นยิ่งปอดใหญ่ใจยิ่งกว้างนะคะลมหายใจสำหรับศิลปะการแสดงหลายๆท่านนะก็คิดว่าเนี่ยลุกขึ้นทำหน้าทำตาร้องไห้นู่นมันไม่ใช่นะมันไม่ใช่เอ็นน่ะเรียนมาไม่รู้ตั้งกี่เมืองแล้วก็หลายครูมากในที่สุดก็เข้าใจว่าศิลปะการแสดงก็คือหายใจให้ถูกที่เขาบอกอินกับบทอินอะไรมันอินก็อินก็คือลมหายใจไงนะคะมันอินเข้าไปแล้วพอมันออกมามันก็จะบ่งบอกถึงอารมณ์เดี๋ยวจะอันนี้คุณเอาไปใช้ในการที่คุณจะเป็นคนดีเพราะเวลาเราโมโหเนี่ยเราจะเป็นคนไม่ดีหรือเวลาเราโลภเราโกรธเราหลงเนี่ยเราจะเริ่มเป็นคนไม่ดีเพราะนั้นพระท่านก็บอกให้มีสติคือลมหายใจเข้าคุณรู้ป่ะนะเอ็นค้นหามาหลายปีสติคืออะไรหายใจเข้าพอหายใจออกอันนี้คือแอคชั่นนะอันนี้ถ้าเผื่อว่าคนเรียน acting แล้วรู้จักฝึกเรื่องลมหายใจอย่างเดียวเนี่ย acting ได้เลยและเป็นธรรมชาติไม่เฟกเพราะเวลาเฟกเนี่ยแกล้งทำเป็นร้องไห้มันคือมุสาวาทานี่คือบาปคุณก็เป็นคนไม่ดีละคุณเป็นศิลปินที่โกหกประชาชนเพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยมันต้องมาจากความเป็นจริงของร่างกายนะเขาก็ใช้ลมหายใจเนี่ยนะเพราะเวลาเราลมหายใจเราสบายเสียงเราเพราะลมหายใจเรายังไงเห็นไหมเสียงมันไม่เพราะเห็นไหมนะเพราะฉะนั้นหัดหายใจให้สบายเนาะโอเคอันนี้ก็อุ้ยทำไมไปเร็วจังเลยยังไม่ได้อันที่สองเลยเดี๋ยวก่อนจะเย็นๆสิพี่รอฟังศิลปะการแสดงนี่เขาจะสอนคนให้ดูและฟังเด็กเดี๋ยวนี้ไม่ดูและไม่ฟังอยากทำอะไรมันก็ทำฟังค่ะอย่าเพิ่งขอกลับไปตะกี้นี้องค์ประกอบศิลป์นะคะมันก็จะมีเรื่องของแก่นเรื่องของทิศทางเรื่องของการใช้พื้นที่อย่างการใช้พื้นที่เนี่ย
จริงๆเราตรงนี้เราก็ฮอลล์ใหญ่นะก็ใช้พื้นที่ก็ดีงามแต่ขอโทษนะมันหนวกหูอ่ะมันอันนี้ก็เล่นไอ้นั่นก็เล่นไอ้นั่นมันมันเหนื่อยอ่ะฟังแล้วเลยไม่ค่อยจะรู้เรื่องอะไรนะเพราะฉะนั้นการต่อสู้กับเสียงที่มันเยอะๆอ่ะมันทำให้คนเครียดและหงุดหงิดและจะเป็นคนดียากมากนะสมดุลบาลานซิ่งโอเคเราไม่คุยถึงดีเทลนะแต่ที่มันสำคัญคือความหลากหลายหรือ variation ถ้าคุณจะทำมาหากินหรือคุณจะสอนหนังสือหรือคุณจะทำอะไรก็ตามถ้าคุณไม่มี variation คุณจะน่าเบื่อซ้ำซากดักดานไม่น่าสนใจหรืองานคุณงานศิลปะของคุณนะถ้าคุณฝึกแต่แค่นี้อย่างเงี้ยอย่างเดียวทำอย่างนี้อยู่อย่างเดียวเนี่ยกี่ร้อยปีคุณก็ขายอย่างเงี้ยมันไม่มี progress มันไม่มีการเติบโตเพราะฉะนั้นvariation เรื่องใหญ่นี่ถ้าคุณสอนเด็กๆให้รู้จักการใช้ variation ตั้งแต่เด็กจะเข้าใจเรื่องการทำอะไรให้มันเกิดความหลากหลายสร้างไม้กวาดอันนึงมันก็จะมีไม้กวาดสีเขียวสีเหลืองสีแดงไม้กวาดแบบนั้นไม้กวาดแบบนี้เขาจะรู้จักการสร้าง variation ความหลากหลายมันทำให้ตลาดโตขึ้นทำให้การค้า continue นะเขาก็เริ่มง่ายๆอย่างเช่นว่าถ้าเราจะกวักมือเนี่ยถ้าเรากวักมืออยู่แค่นี้นั่นน่าเบื่อไหมนะเขาจะสอนเด็กๆง่ายๆว่าคิดสิกวักมือคุณกวักมือแล้วคุณทำ variation หรือความหลากหลายได้ยังไงเช่นกวักมือกวักมือกวักมือนะให้มันทำ variation ได้ตั้งเยอะก็คิดไปเพราะเด็กๆจะเข้าใจเรื่องการคิดต่างนะคิดให้มันรอบคอบของเล็กๆนิดนึงคิดมันหลายๆแบบอันนี้ก็คือการสร้างนวัตกรรมสร้าง product อะไรใหม่ๆซึ่งทำให้นี่แหละซอฟต์พาวเวอร์ของคุณเนี่ยมีความหลากหลายนะแล้วก็ไม่น่าเบื่อนะคะอันนี้ก็คือ variation นี่อยากจะให้ดูงานนิดนึงน้องมาเลยอันไหนก็ได้มาหนึ่งรูปน้องฟังไหมตรงนี้ก็มีแหละเราไม่ต้องหันเวลาคุณจะสร้างอะไรขึ้นมาเนี่ยคุณไม่จำเป็นที่จะต้องปราดเปรื่องเอ็นเอาอันเนี้ยมาให้ดูเอ็นจะบอกว่าตอนนั้นเอ็นอายุ16คุณรู้ไหมว่าเอ็นทำเรือสำราญเป็นคนแรกในประเทศชื่อว่า Lake Shore Boat ตอนนั้นยังไม่มีใครทำเลยแล้วก็ไม่ได้ฉลาดปราดเปรื่องอะไรคุณรู้ไหมว่าเหตุผลในการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ business ใหม่ๆเพราะอะไรเพราะอยากหนีเที่ยวเพราะอายุ16สมัยนั้นน่ะไปเที่ยวยากมากพ่อแม่ไม่ให้ไปไหนแล้วเอ็นก็นั่งอยู่บ้านจบไฮสคูลมาจากอังกฤษแล้วยังไม่ไปเรียนต่อคือไปเรียนแล้วไม่ชอบ business อยากกลับมาแล้วยังไม่รู้จะเรียนอะไรก็อยากไปเที่ยวนี่ไงแค่อะไรบ้าๆบอๆอย่างเงี้ยมันทำให้เกิดความคิดแล้วมันเกิด business ที่เดี๋ยวนี้มันเต็มแม่น้ำไปหมดเพราะเอ็นอยากไปเที่ยวเห็นเรือแม่จอดอยู่หน้าบ้านจะไปเที่ยวได้ยังไงเอาเรือนี่ไปรับฝรั่งตอนเย็นที่ออเรนเตนล่องแม่น้ำแล้วก็เอาฝรั่งไปส่งพอไปส่งมันก็จะ2 ทุ่มกว่าแล้วก็แบมบูบาร์อยู่ออเรนเตนเที่ยวต่อสักพักหนึ่งแล้วก็เรือก็พาเรากลับบ้านแม่ก็ไม่เป็นห่วงเพราะลูกไปทำงานเห็นไหมเรือก็ฟรีตอนนั้นน่ะเราได้ตังค์เยอะเลยนะเพราะเรือก็ฟรีแล้วเอ็นก็เอาอาหารลงไปเพราะช่วงนั้นมันเป็นช่วงดินเนอร์นะคะแล้วก็ความที่เราอยากฟังเพลงแล้วก็มีนักไวโอลินไวโอลินในเรือตอนนั้นก็ไปรับแขกที่ออริเจนก็ทำอยู่เป็นปีนะจนกระทั่งไปเรียนต่อนี่ก็คือเห็นไหมนวัตกรรมหรืออะไรที่มันตอนนั้นก็ไม่เคยนึกว่ามันจะเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่แต่มันกลับกลายเป็นบิสเนสที่ทุกคนทำกันใหญ่เลยเดี๋ยวนี้เต็มแม่น้ำไปหมดดิฉันก็ไม่ต้องทำละเนี่ยถึงบอกว่าการคิดอะไรขึ้นมาเนี่ยบางทีมันมาจากเหตุผลบ้าๆบอๆนะก็ได้นะไม่ต้องเฉลียวฉลาด
เชิญรูปต่อไปนะคะอันนี้ก็เป็นการเอียนเป็นครูนะเอียนสอนวรรณคดีจะให้เด็กอ่านหนังสือนี่ยากมากเลยเอียนก็เลยอุบายเอาวรรณคดีเนี่ยมาให้เด็กๆเล่นแต่การที่เด็กๆเล่นคุณจำไว้เลยนะถ้าคุณมีนักเรียนนะให้เด็กเล่นอย่างเดียวใครจะดูคุณต้องเอามือดีๆมาเล่นด้วยเด็กจะได้เรียนรู้อินสปิเรชันจากมือดีๆเขาจะเติบโตนะแล้วก็สร้างงานคนมาดูก็ได้เห็นอะไรที่มันดีงามไม่น่าเบื่ออันนี้ก็คือพระลอนะคะทำไมพระลอใส่หน้ากากเพราะว่าตอนนั้นนะเอ็นต้องการพระลอให้เป็นนักสีไวโอลินเพราะว่าเขาก็ลำกันแล้วเขาเล่นเนี่ยเอ็นจะไม่ทำอะไรซ้ำคนอื่นเพราะว่านี่ไงมาจาก variation เราต้องทำอะไรที่แปลกกว่าคนอื่นแต่เบสเดียวกันเลยคือ literature ของไทยนะแต่แปลกกว่าคนอื่นเพราะว่าคนดูเขาจะได้เห็นอะไรแปลกๆไม่ใช่ซ้ำซากอยู่นั่นแหละแล้วคนมันจะฉลาดได้ยังไงนะก็หานักไวโอลินประเทศไทยนักดนตรีประเทศไทยเขาสอนให้เล่นดนตรีนะคะเขาไม่ได้สอนอื่นเลยน่าสงสารมากแล้วก็ยืนเล่นเป็นต้นไม้มันไม่สนุกเลยนะแล้วเวลาเรายืนเป็นต้นไม้เนี่ยเสียงดนตรีมันก็จะเหมือนต้นไม้แบบมันก็จะแบบแห้งๆอย่างนั้นนะก็พอดีเอ็นก็ไปเจอนักดนตรีอเมริกาเขานี่ไงเขามาขออาบน้ำที่โรงละครเขาจะขึ้นเรือบินแล้วเขาขอตอบแทนนี่ไงการตอบแทนเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันสร้างอะไรที่ยิ่งใหญ่เนาะเขาขอตอบแทนเพราะว่าเขาไม่มีตังค์เขาขอตอบแทนด้วยการเล่นไวโอลินให้ครูเล็กฟังพอเราฟังเราบอกโอ้โหนี่คือไวโอลินที่ฉันต้องการเลยนะแต่ว่าเขาเป็นฝรั่งแล้วเขาก็ไปแล้วด้วยก็นอนคิดมัน nothing is impossible มันไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้มนุษย์ต้องคิดอย่างนี้นะอย่ายอมแพ้มันไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้แล้วไม่ต้องไปโกงใครแต่ใช้สติปัญญาเขาบอกพระลอใส่หน้ากากไหมก็จะได้ไม่เห็นว่าเป็นฝรั่งแล้วถ้าเผื่อจะต้องพูด poetry ของไทยแล้วก็หาอีกคนหนึ่งมาเล่นเป็นพระลออีกตัวหนึ่งเป็นละครซ้อนละครอะไรก็ว่ากันไปก็มีวิธีคิดก็เลยสามารถจะทำลิลิตพระลอนะคะที่เป็นดนตรีที่เขาบรรจุไว้เป็นดนตรีไทยที่เพราะมากฝรั่งเล่นนะอินสปิเรชันมากมายกับเด็กๆนะคะที่อยากจะเล่นดนตรีอยากจะอ่านวรรณคดีแล้วขอนะคะถ้าคุณจะทำละครที่เป็นวรรณคดีไทยทำเหอะแต่อย่าไปแต่งเองวรรณคดีเอามาทั้งดุ้นเลยตัดมาที่เราจะคิดว่านั่นแล้วให้เด็กหัดพูดภาษาที่เป็นวรรณคดีนะให้เป็นภาษาของเขาเขาจะได้สนุกเขาอยากจะอ่านแล้วเขาจะได้รู้จักภาษาเพราะว่าเราทำละครโรงเรียนเนี่ยเราต้องสอนให้เด็กทำในสิ่งที่เขาเรียนมันถึงจะเป็นการเขาเรียกว่าเชื่อมโยงศิลปศาสตร์กับสิ่งที่เขาเรียนนะไม่ใช่ลูกขึ้นไปเช่าชุดแล้วก็มาเต้นระบำบ้าบออะไรนะเราควรจะให้เด็กเนี่ยเอาเพลงที่เป็นอมตะของไทยหรือเอาภาษาบัดเดี๋ยวดังงังเงงวงเวียงแววสะดุ้งแล้วเหลียวแลฉังแงเหรอโอ้ยสนุกจะตายมาเล่นกันเด็กก็จะได้รู้ภาษาไทยเนี่ยมันสนุกมากเลยพูดให้ชัดแล้วก็มาทำมาหากินได้ด้วยก็แทนที่จะเอาระบำฝรั่งอะไรก็มาเต้นแล้วก็เต้นกันก็ไม่ค่อยดีค่อยงามเพื่อนๆดูแล้วก็อย่างนั้นน่ะก็เชียร์กันไปเพราะเป็นเพื่อนแต่สุนทรียะหรือความละเอียดละออฝีมือมันไม่มีเลยนะแล้วครูก็ไม่รู้อะไรก็ไม่เป็นไรไปขอความรู้จากคนอื่นสิรัฐบาลก็ส่งครูคนนี้ไปให้คนนั้นคนนี้ช่วยกันคนละไม้คนละมืออันนี้คือสิ่งที่ท่านควรจะทำนะครับหมดเวลายังไม่หมดอีกเหรอหมดแล้วนะโอเคขอบคุณค่ะดูอีกรูปหนึ่งอันนี้ก็คือผีเสื้อสมุทรนะคะ
ผีเสื้อน้ำฉันว่านิจาเอ๋ยนี่คือผีเสื้อสมุทรนะก็อะไรก็ได้ที่มันแปลกๆอันนั้นคือท่อแอร์ที่เขาทิ้งไว้ใต้ถุนค่ะแล้วก็เอามาแทนที่จะทำหน้ากากผีเสื้อสมุทรเป็นยักษ์เบื่อจะตายทำแค่เนี้ยเห็นไหมไม่ต้องซื้อด้วยไปเก็บใต้ถุนมา แล้วก็มาเล่นมาครีเอทอันนี้ถึงได้บอกว่าสิ่งเหล่านี้มันทำให้เด็กของท่านเนี่ยสร้างสรรค์เด็กของท่านเป็นนักคิดจากอะไรก็ได้ที่ไม่มีตังค์ทำให้มันเท่อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ไปเช่าโรงละครแพงๆเช่าชุดนะแล้วก็อะไรก็ไม่รู้เรากำลังสอนเด็กให้ฟุ่มเฟือยนี่ก็เลยเอาแค่นี้นะคะศิลปศาสตร์กับการใช้ชีวิตแล้วก็สร้างซอฟต์พาวเวอร์ในอนาคตขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ